เข้าบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวฝนมาแล้วจะหนีไม่ทันค่ะเดี๋ยวเก็บของเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะลมแรงมากโอเคค่ะอย่าเข้าบ้านก่อนค่ะ